เหตุผลที่เป็นยังขาของสิบอยู่ประเทศลาวเราคือแพงเนาะทุกคนมาฟังคลิปนี้ยังประเทศลาวเฮาคืออายเราบอกว่าเอ้ยเป็นยังประเทศลาวเขาของคือมาแพงเทมาเที่ยวลาวทำไมเข้าของถึงไม่แพงจังเพิ่นว่าเนาะสาเหตุที่เขาของมันแพงเนาะมันก็มีปัจจัยอยู่สองอย่างเนาะอันเอาสองอย่างนี่ซะสองอย่างง่ายๆก็คือประเทศลาวนี่ปลดปล่อยกำลังได้50 ปีมา50 ปีได้สำนี้นี่ก็ว่าโอเคแล้วที่เข้าของมันแพงนะประเทศลาวปลดปล่อยได้50 ปีได้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเขาและปัจจัยที่2นะประเทศลาวไม่มีชายแดนติดจอดกับทะเลนะคะข้าวของทุกอย่างต้องนำเข้าหมดเลยคนมีการศึกษาเขาจะรู้นะคะแต่พี่คนนั้นที่เขาพูดออกมาในคลิปแต่ไม่รู้นะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะไม่รู้ว่าบางทีก็อาจจะไม่ใช่คนไทย100%นะอาจจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนไทยแล้วก็แอบอ้างพูดภาษาไทยเพราะว่าเขาพูดภาษาไทยได้เนาะประเทศไทยคนลาวแล้วก็คนต่างชาติก็สามารถพูดได้หลายประเทศนะสามารถพูดภาษาไทยได้อันนี้ก็ชี้แจงเด้อสรุปข่าวๆก็คือประเทศลาวเราเนาะสาเหตุที่มันแพงเพิ่นบอกว่าประเทศเฮาห้างกับปลดปล่อยมาทุกคนเนาะห้างกับ50 ปีห้างกับปลดปล่อยจากสงครามนะทุกคนเนาะแล้วก็ประเทศลาวเรานี่บ่มีทะเลเนาะบ่ได้ติดกับทะเลอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหตุให้ค่าของชีพแพงนะทุกคนคิดว่าแม่นความเพิ่นบอกฝากคอมเมนต์มาบอกกันแหน่ส่วนข่อยบ่ฮู้เนาะทุกคนกับสบายดีเด็กสวัสดีเอฟซีตะฟังไทยฟังลาวเนาะเนาะมื้อนี้สิมาตอบเนาะหนุ่มลาวคนนี้หรือว่าบ่าวคนนี้เนาะขออนุญาตเจ้าของคลิปบ่าวคนนี้เด้อจริงๆมันก็บ่ได้เกี่ยวกันหรอกเนาะแต่แอดมินก็พูดไว้แล้วว่าแนวคิดแบบนี้มันมาจากไสเนาะพี่น้องสิเป็นจะได้ไปเบิ่งกันเพราะเลยแม่นระเบิดที่ยังบ่ทันแตกตกข้างสปปลาวถ้าเทียบเฉลี่ยต่อหัวคนแล้วเป็นประเทศที่ถูกทิ่มระเบิดใส่หลายที่สุดในโลกยิงใส่ถ้าเฉลี่ยต่อหัวคนฉะนั้นระเบิดส่วนใหญ่มันยังบ่ทันแตกยังเป็นอุปสรรคกีดขวางการพัฒนาประเทศชาติการพัฒนาพื้นฐานโครงสร้างการก่อสร้างโรงเรียนโรงหมอถนนหนทางนอกจากมีความเป็นอันตรายแล้วยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงจริงแล้วแนวคิดนี่มันเป็นแนวคิดเป็นของผู้นำการนำระดับสูงพี่น้องเพิ่นเคยเว้าไว้ในระดับสากลว่ามีระเบิดเนี่ยมันเฮ็ดให้ประเทศนี่บ่พัฒนาเพราะว่าหยังมันเป็นอุปสรรคในการพัฒนาแนวนั้นแนวนี้เฮ็ดหน้าซื่อเนี่ยก็แบบว่าระเบิดแตกใส่อีหยังแต่ถามว่ามีส่วนบ่ก็มีส่วนแต่แอดมินให้น้ำหนัก 0.1% ว่าง่ายๆบ่ฮอดดอก 1% น่ะเพราะว่าหยังเกษตรกรลาวชาวนาบ่ได้ส่งเขาออกระดับโลกเพราะว่าเกษตรกรลาวนี่บ่ได้มีส่วนแบบว่าส่งเขาเป็นสินค้าส่งออกเขาระดับโลกเนาะในเห็นแต่ไทยกับเวียดนามเนาะก็คือเฮ็ดให้เฮ็ดนาเฉพาะหากินของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับหนึ่งเพราะว่าหยังเกษตรกรลาวหรือว่ากสิกรรมลาวเนี่ยบ่ได้รับการส่งเสริมสุขอยู่นะให้ระดับแบบส่งออกได้เนาะเผลอๆนำเข้าซ้ำพวกชาวไร่ชาวสวนเนี่ยเพราะฉะนั้นให้ตัดออกไปพี่น้องเงินเฟ้อสินค้าแพงขึ้นเนี่ยมันบ่ได้เกี่ยวเลยพี่น้องมันบ่ได้เกี่ยวกันเลยกับคำว่าระเบิดตกค้างอยู่ลาวบ่มีทะเลขอถามคืนการขุดค้นบ่อแฮซุมื้อเนี่ยเป็นอุปสรรคบ่ระเบิดก็มีคือกันเป็นหยังคือปลาเลิกปานใดหินผาหนาปานใดคือเข้าไปได้ไปขุดออกมาได้มันมีอุปสรรคบ่ก็บ่ได้มีบ่มีเลยถามว่าโรงเรียนถนนหนทางเนี่ยมีระเบิดบ่แอดมินอยู่หน่อยจนใหญ่นี่ทุกมื้อนี่ทางเข้าบ้านแอดมินเนี่ย30 ปีก็ยังคือเก่าถามว่ามีระเบิดบ่ก็บ่มีในเดินโรงเรียนสนามโรงเรียนมีระเบิดบ่ก็บ่มีเด็กน้อยก็แล่นดินธรรมดาก็ที่เพิ่นอ้างว่ามีระเบิดเฮ็ดให้บ่พัฒนาโรงเรียนโรงมองต่างนี่มันเป็นในเมืองเนาะระเบิดมันอยู่ในป่าระเบิดอเมริกาที่มาถิ่มใส่เวียดนามน่ะมันอยู่ในป่าพี่น้องแล้วมันเป็นย้อนหยังล่ะจังเฮ็ดให้สินค้าแพงสงสัยบ่พี่น้องคันบ่แม่นระเบิดมันเป็นย้อนหยังย้อนการบริหารเฮ็ดให้เงินเฟ้อถ้าว่ามีทะเลถามว่าสิเอาหยังส่งออกถ้าเรามีทะเลสิเอาสินค้าหยังส่งออกไปทั่วโลกถ้าเทียบกับสิงคโปร์มีทะเลคือกันพม่าก็มีผู้ใดรวยกว่ากันเผลอๆนี่ค่าแห้งลาวหลายกว่าพม่าอีกพม่ามีทะเลหลายเกือบซ้ำไทยหลายกว่าไทยซ้ำเป็นหยังพม่าคือบ่เจริญซ้ำไทยก็ย้อนการบริหารก็ย้อนผู้นำสังคมนิยมประเทศบังกลาเทศก็มีทะเลประเทศเกาะศรีลังกาก็มีทะเลประชากร200 ล้านคนเป็นหยังคือเฮ็ดให้เศรษฐกิจบ่ดีเฮ็ดให้เงินเฟ้อเฮ็ดให้สินค้าแพงจนประชาชนลุกขึ้นมามันเกี่ยวกันบ่พี่น้อง
บ่ได้เกี่ยวเลย เพราะฉะนั้นแล้วนี่การให้ข้อมูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ระดับการนำนะยังให้ข้อมูลแบบนี้แอดมินก็เงินว่ามาเป็นการนำได้จังใดเนาะที่เพิ่นเคยไปเว้าในระดับสากล UN บัดนี้มาเว้าว่าเป็นหยังล่ะเงินมันจังเฟ้อสินค้าจังแพงอันดับหนึ่งเลยนี่แม่นการฟอกเงินการฟอกเงินที่เอาเงินผิดกฎหมายนี่เป็นเงินดอลลาร์เนาะการฟอกเงินเขาบ่เอาหรอกเงินกีบเพราะว่าเขาขายแฮทาสเขาก็รับเป็นเงินดอลลาร์อยู่แล้วเป็นปึกๆปึกๆนี่แล้วเอาเงินนี่ไปให้ห้านค้าห้านแหกเปลี่ยนเงินกีบแล้วก็ห้านขายค่ำบางห้านอยู่ตลาดมืดที่บ่ได้ตลาดที่บ่ได้ขึ้นกับระบบธนาคารคือตลาดมืดแล้วก็ให้ราคาที่สูงกว่าธนาคารเพราะว่ามันหล่อตาหล่อใจให้คนมาแลกอยู่ห้านค่ำหรือห้านอัตราแลกเปลี่ยนนี่เพราะว่าหยังคันบ่ให้ราคาสูงกว่าเขาก็เข้าไปแลกอยู่ธนาคารบาดนี้เงินก็บ่เข้าระบบธนาคารแล้วก็เฮ็ดให้เงินอัตราต่างประเทศกระจายอยู่ภายนอกแล้วก็เฮ็ดให้เงินกีบลาวนี่ด้อยค่าลงเงินกีบก็เฟ้อที่บาดนี้ในเมื่อเงินกีบเฟ้อแล้วเป็นจังได๋เงินกีบเฟ้อแล้วเนี่ยเฮาก็เป็นร่องเขาสิเอาของนำเข้าจากต่างประเทศหยังเงินเฮามันด้อยกว่าเขาเฮาเฮ็ดจังได๋เฮาก็ต้องเอาเงินดอลลาร์ไปซื้อเอาเงินบาทเงินหยังไปซื้อเอาเงินกีบของเฮาไปซื้อก็บ่ได้เพราะว่าเงินค่าเงินของเฮาถือกว่าเขาแล้วเขาก็บ่รับเพราะว่าราคามันผันผวนนี่แหละคือสาเหตุเนาะสุดท้ายเงินเฟ้อแล้วก็สินค้าก็แพงขึ้นเงินเฟ้อกับสินค้าก็แพงขึ้นตามบ่มีหรอกว่าเงินเฟ้อแล้วสินค้าเท่าเก่าต้องแพงขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอุปสงค์อุปทานแล้วก็ตรวจสอบได้บ่ว่าผู้ใดเอาเงินไปให้ห้านขายค่ำบางห้านอัตราแหกเปลี่ยนเงินบางห้านตรวจสอบได้บ่คันสิเฮ็ดแท้ๆมันตรวจสอบได้แต่เฮ็ดได้บ่ได้เพราะว่ามันระดับบิ๊กๆอยู่ข้างหลังเป็นผู้ที่ฟอกเงินเป็นผู้ที่เอาเงินที่ขายศาสตร์บ้านเมืองขายป่าไม้ขายทรัพยากรมันสิตรวจสอบได้จังไดมันตรวจสอบบ่ได้ถ้าสิตรวจสอบมันสิยากหยังไปล่อซื้ออยู่ตามห้านขายค่ำหรือห้านแหกเปลี่ยนว่าผู้ใดเอามาให้ก็จับได้แล้วถ้าสิเฮ็ดแต่มันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันกินน้ำกันพี่น้องมันเฮ็ดบ่ได้นี่แหละจึงเฮ็ดให้เงินกีบเราด้อยค่าย้อนใส่เงินอัตราต่างประเทศหลายเกินไปกระจายอยู่ตลาดมืดมันบ่ได้เข้าแล้วในระบบแล้วก็เฮ็ดให้สินค้าแพงขึ้นนี่คืออุปสงค์อุปทานที่มันเป็นอันนี้คืออันดับ1อันดับ2คือขาดดุลการค้าคือหยังทุกสิ่งทุกอย่างนำเข้าเป็นหยังเฟ้อจังแพงเพราะว่าน้ำปลาซีอิ๊วนำเข้ากะปินำเข้าและเจ้าสิขายเท่าเก่าบ่และเจ้าสิเสลียขึ้นมาอยากให้ตัวเองขายขาดทุนบ่หารขายเฟ้อก็บ่พี่น้องมันก็ต้องจำเป็นต้องได้ขึ้นนำต้องได้นำเข้ามาก็ผู้ที่นำเข้าซีอิ๊วน้ำปลาเขาก็ต้องเสียภาษีเขาก็นำเข้าเขาก็บ่ได้ขายเท่าเก่าแล้วพี่น้องสุดท้ายก็ประชาชนเป็นผู้ที่รับเคราะห์เป็นผู้ที่ต้องสิซื้อหยังก็ซ้ำว่าซื้อของแพงขึ้นถือขูดภาษีถือหีดภาษีจากสินค้าที่มันแพงขึ้นเพราะว่าผู้ที่นำเข้ามาน่ะเขาขึ้นราคาสินค้านำเฮามากินกำไรนำเฮาก็ซ้ำว่าเฮาเป็นผู้เสียภาษีสิ่งที่เฮากินนี่เฮาซื้อนม1กล่องกินนี่เท่ากับเสียภาษีแล้วซื้อซีอิ๊วน้ำปลาก็เท่ากับเสียภาษีแล้วเพราะว่าเฮาก็ต้องเสียอยู่ในหันน้ำที่เขาหักเนาะน้ำมันที่เฮาเติมในรถเนี่ยเฮาก็ต้องเสียเพราะว่าหยังเขานำเข้ามาเขาก็คิดค่าภาษีอยู่ในหันก็ซ้ำว่ากับเฮาเสียก็ขึ้นราคากับเฮานี่แหละจึงเฮ็ดให้สินค้าลาวแพงขึ้นเพราะว่าลาวบ่กลุ่มตนเองลาวบ่สามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ภายในเป็นของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างนำเข้ามันก็แพงขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วนี่แอดมินเห็นนี่ในเมื่อว่ามีคนไทยคนต่างชาติเข้ามาเนี่ยว่าโอ้ยมาจมว่าของแพงนี่สินค้าอยู่ลาวแพงกว่าไทยนี่พากันบ่พอใจออกมาอัดคลิปบ่พอใจถ้าบ่พอใจแสดงว่าเจ้ายอมรับสินค้าแพงแม่นบ่บางคนบอกบ่ได้แม่นเชื่อว่ามันบ่ได้แม่นในความรู้สึกเฮามันบ่แม่นเพราะว่าหยังมีคนมาเว้าเรื่องลบๆสำหรับบ้านเฮาเนี่ยเฮาก็สิบ่พอใจกันบ่ถ้ามองลึกๆเจ้าเป็นผู้สนับสนุนคือแบบให้สินค้ามันแพงขึ้นสนับสนุนจากการแสดงออกของตัวเจ้าเองเจ้าว่าของแพงในประเทศลาวนี่เจ้าก็ต้องยอมรับแบบนี้เจ้าให้คนอื่นยอมรับคนอื่นจมว่าแพงบ่ได้เจ้าต้องยอมรับว่าให้มันแพงคนขายมันก็มีคนมาปกป้องแล้วว่าสินค้านี่แพงเนี่ยมันก็อยู่แบบสบายมีคนมาปกป้องแจ้งว่าโตของเจ้าน่ะอาจสิมีเงินแม่นบ่แต่ว่าเจ้าเบิ่งสภาพโดยรวมของสังคมลาวคน
ที่มันจนบ่มีเงินหาเสาอินคัมมันหลายเจ้าคิดเห็นเพื่อคนอื่นเนี่ยบ่สิออกมาปกป้องว่าโอ้ยนี่บ่อยากให้เว้านี่สินค้าแพงบ่อยากให้มาดูถูกประเทศข่อยเนี่ยอันนี้ความคิดตื่นนะพี่น้องของแพงก็บอกว่าแพงเฮาก็ต้องผลักดันสุกอยู่ส่งเสริมให้มันมีการผลิตภัณฑ์ภายในของจังสิบ่แพงเฮาก็เว้าที่รัฐบาลไปเฮ็ดหยังคือบ่เห็นสร้างสินค้าผลิตภัณฑ์ภายในของตัวเองคือบ่ส่งเสริมหรือสุกอยู่ให้เกิดผลิตภัณฑ์ในภายในหาทางออกติของแพงนี่ย้อนรัฐบาลพวกเจ้าสิมาปกป้องเพื่อหยังโอเคสำหรับมื้อนี้ขอบคุณขอบใจขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามฟังชมหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป EP ต่อไปสำหรับนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดีบาย